ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพงตอบคำถามเรื่องของความต่างของภพกับกรรมนะเมื่อเช้ามีโยมมาถามพอดีนะก็เป็นโยมที่ศึกษามาได้ละเอียดดีมีอายุสูงอายุแล้วละแต่ก็ศึกษามาหลายปีก็เลยตอบเข้าไปก็เลยคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะหรือว่าเสริมความเข้าใจให้มากขึ้นนะแต่นี่มาถึงเรื่องของการความหมายของตัวภพกับกรรมนะพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับภพกับกรรมเนี่ยนะกรรมนี่แน่ๆละที่เราทราบกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังนะตนาสิเนโหวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชดังนั้นตัวผืนนาก็คือตัวสี่ธาตุเป็นที่ตั้งวิญญาณเนี่ยนะเป็นกรรมอันนี้ตกลงกรรมคือแค่สี่ธาตุหรือเปล่าเราก็บอกว่าต้องลองไปอีกพระสูตรหนึ่งว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมมาละพอเจตนาเป็นกรรมพวกเนี่ยเจตนามันคืออะไรก็ไปดูอีกพระสูตรหนึ่งว่าเจตนาหมายถึงวิญญาณไปตั้งวิญญาณไปตั้งก็คือเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งดังนั้นเจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาคือวิญญาณังปฏิทิตังนะอันเดียวกันอีกนะดังนั้นเจตนาก็คือผืนนาบวกวิญญาณเมล็ดพืชเข้าไปแล้วพระเจ้าก็บอกนี่ก็คือกรรมเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะอันโน้นบอกว่ากรรมคือผืนนาแต่อันนี้คือผืนนาที่มีสัตตานังที่ยึดวิญญาณแล้วยึดวิญญาณแล้วเป็นตัวตนเนี่ยเข้าไปที่ติที่ตังในนั้นดังนั้นตรงนี้ก็คือกรรมอีกนัยยะหนึ่งเป็นนัยยะที่มีเจ้าของละเป็นผืนนาที่มีเจ้าของคือสัตตานังที่ยึดวิญญาณนั้นเป็นเจ้าของไปตั้งอยู่ณตรงนั้นดังนั้นกรรมก็เลยรวมแล้วพ่วง5ขันธ์เลยนะแต่ว่าให้ครบก็คือ5ขันธ์ก็ถูกจะบอก4ขันธ์ก็ใช่นะ4ขันธ์ก็ใช่แต่4ขันธ์เนี่ยคือเกลี้ยงนะเป็นกรรมเกลี้ยงไม่มีของใครสมมติวิญญาณมันมาตั้งอยู่1ขันธ์อีก3ขันธ์ไม่มีวิญญาณไปตั้งมันไม่มีของใครนะมันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติส่วนอันเนี้ยพอมีวิญญาณมาตั้งปุ๊บรูปของฉันอันเนี้ยปุ๊บมันมีของฉันเข้ามาละพอมีของฉันเข้ามาจะถูกเรียกว่าเจตนานะมีตัวเราของเราเข้ามานะก็ต่างกันมุมเนี้ยมุมเหมือนมุมต่างนิดหนึ่งแล้วก็คำว่าภพเนี่ยมันขยายออกไปนิดหนึ่งคำว่าภพภวาภวะภโวภพไปดูในเรื่องของการเกิดของวิญญาณ4ระดับวิญญาณ4ระดับเนี่ย วิญญาณอุปาโทแล้วก็วิญญาณทิติตั้งขึ้นแล้วก็วิญญาณอภินิพพติสำเร็จแล้วก็วิญญาณปาตุภาโวปรากฏจริงๆทิติเนี่ยปกติก็จะเป็นภพแล้วนะโดยพระสูตรทั่วไปถ้าวิญญาณไปตั้งพวกเนี่ยทิติทิตังเนี่ยคือได้ภพละแต่พอมาซอยย่อยลงไปว่ามันเป็นภพแบบไหนมันถูกขยายออกไปอีกนะก็กลายเป็นว่าพอวิญญาณเกิดตั้งขึ้นสำเร็จปรากฏแล้วมันจะมีอีก2ขั้นตอนคือจิตเริ่มเกิดแล้วก็อีกอันหนึ่งมาก็คือปรากฏอีกเหมือนกัน
วิญญาณปรากฏคำภาษาไทยเนี่ยแปลเหมือนกันเลยตรงนี้กับตรงนี้แต่ต้องไปดูบาลีตรงนี้จะใช้ว่าปาตุภาโวส่วนบาลีตรงนี้จะใช้ปาตุภูตังแล้วถูกแทรกระหว่างกลางด้วยจิตเกิดคือปัทมังจิตตังนะดังนั้นในความเป็นภพเนี่ยภพตรงนี้เหมือนวิญญาณถ้าจะลองเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่เราโรยลงไปปุ๊บนะเราจะเห็นว่าพอหว่านพืชลงไปบางทีมันก็ไม่ได้ปุ๊บตั้งเลยแต่มันแตะกิ้งไปกิ้งมาแล้วก็หยุดนิ่งมองว่าขณะที่มันแตะมันมีที่ตั้งเนี่ยคือทิติขณะที่มันอาจจะกลิ้งไปเนี่ยก็คืออภินิพพติคือเริ่มสำเร็จละเพราะมันเป็นวิญญาณังสาหลังเป็นวิญญาณที่มีองค์ประกอบละนะขณะที่มันหยุดเนี่ยปุ๊บ ได้ที่ตั้งแน่นอนว่ามุมนี้แน่นะอันเนี้ยปาตุภาโวภาวะก็คือภพนะชัดเจนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ตรงเนี้ยพอมันได้ภาโวปุ๊บมันเกิดเลยไหมอย่างแป๊บหนึ่งดังนั้นเวลาเราโรยถั่วเขียวลงไปในกระบะทรายปุ๊บถั่วเขียวไม่ได้เป็นเลยตายก็มีโรยไป10 เม็ดตายก็มีเป็นก็มีดังนั้นพวกที่เป็นเม็ดที่เป็นก็คือเริ่มขั้นตอนต่อไปคือจิตเกิดนะแล้วต่อมาก็คือปาตุภูตังนี่ได้ความเป็นละนะดังนั้นพระสูตรตรงนี้จะมาแทรกตัวพระสูตรที่ปัทมังจิตตังอุปนังปัทมังวิญญาณังปาตุภูตังเอามาต่อตรงนี้เอามาต่อจากปาตุภาโวนะนั้นเราทีแรกเราสงสัยว่าเอ้ยทำไมจิตเกิดก่อนวิญญาณมันต้องวิญญาณมาก่อนสิค่อยเป็นจิตวิญญาณมาก่อนแต่วิญญาณระดับไหนล่ะวิญญาณที่มาก่อนจิตก็คือเกิดตั้งขึ้นสำเร็จปรากฏใช้บาลีดีกว่าเพราะภาษาไทยมันจะปรากฏเหมือนกันนะเกิดอุปาโทตั้งขึ้นคือทิติอภินิพพติสำเร็จแล้วก็ปาตุภาโวนะนี่คือวิญญาณแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือปัทมังจิตตังจากนั้นมาอีกกลับมาเป็นวิญญาณนะปาตุภูตังนั้นพระสูตรนี้อยู่ด้วยกันปัทมังจิตตังอุปนังปัทมังวิญญาณังปาตุภูตังภูตังคืออะไรคือความเป็นนะนั้นเมล็ดพืชเป็นแล้วพอมันเป็นนั่นคืออะไรข้างในเนี่ยเวลาเมล็ดพืชมันจะแทงขึ้นมาแล้วเปลือกแตกออกมาเนี่ยข้างในมันต้องเป็นก่อนใช่ไหมพอมันมีความเป็นข้างในเนี่ยคือปัทมังจิตตังจิตมันเป็นละแล้วพอมันแทงขึ้นมาแล้วเปลือกแตกออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเนี่ยถ้าเปลือกมันยังไม่แตกเรารู้ไหมว่ามันเป็นไม่รู้ใช่ไหมมันต้องเปลือกกระเทาะแปะออกมามันโผล่ขึ้นมาไอ้ต้นนี้เป็นไอ้ต้นนี้ตายนะไม่กระเทาะสักทีนะดังนั้นพอมันเป็นเนี่ยคือปาตุภูตังแล้วจึงเรียกสัตว์ตอนนั้นว่าเป็นภูตสัตว์เหมือนกันเลยอันเดียวกันนะภูตะภูตังนะเนี่ยภูตะหรือภูตังเนี่ยนะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นวิญญาณเนี่ยพระเจ้าก็จะบอกปัทมังจิตตังอุปนังก็คือแรกจิตเกิดปัทมังวิญญาณังปาตุภูตังคือแรกวิญญาณปรากฏนะเพราะนั้นการปรากฏตรงนี้ก็คือความเป็นนะก็ต้องจริงๆก็ต้องบอกว่าแรกที่วิญญาณเป็นนะนั้นตรงนี้ถ้าเปรียบเนี่ยมองว่าเป็นการถ้าเทียบกับแสงที่ส่องมาปึ้งกระทบแล้ว
เกิดรัศมีขึ้นตอนที่วิญญาณแตกเมล็ดพืชแตกเพราะเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณที่มันแตกมาเนี่ยตัวเนี้ยควรจะเป็นเหตุปัจจัยของการที่เราเห็นรัศมีของแสงช่วงนี้ยังไม่เห็นหรอกเหมือนมันกำลังเซตค่าเพราะนั้นถ้าเราวิทยาศาสตร์เราจเจริญไปข้างหน้าเห็นอนูของแสงที่มันทำงานกันเราคงจะเห็นการขยับของอนูที่มันพอมันชนกับฉากปั้งนี่มันคงกิ้งกันคุกคักกว่าจะลงตัวเซตตัวปึ๊บลงไปพอมันเซตตัวเรียบร้อยเนี่ยนั่นน่ะคิดว่าตอนนั้นน่ะทำให้เราเห็นรัศมีของแสงคือเห็นรอยแดดนะกระทบเข้าตาของเรานะมันคือได้ความเป็นขึ้นมานะนั้นตอนนี้วิทยาศาสตร์เห็นแค่เป็นก้อนๆของแสงที่วิ่งเข้ามาแค่สโลโมชันมันได้แล้วก็เห็นมันกระทบแล้วเห็นมันกระจายตัวเหมือนน้ำกระทบกับผนังปุ๊บมันก็กระจายตัวแผ่เหมือนฉีดน้ำชนกำแพงเลยแผ่ออกไปดังนั้นรัศมีของแสงก็ประมาณเดียวกันนะแต่เรายังไม่สามารถเห็นถึงอนูของมันที่มันเซตตัวยังไงแค่นั้นเองนั้นต่อไปในระดับข้างหน้าที่ตอนนี้ที่มีข่าวว่าทางจีนก็ค้นคว้าคอมพิวเตอร์ในระดับอะไรนะควอนตัมได้ซึ่งเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้เป็นล้านเท่านะอีกหน่อยมันจะไปอีกนะคนละเรื่องเลยอีกระดับหนึ่งนะอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าไปในยุคนั้นก็คงจะเห็นอาจจะเห็นอนูของแสงละอย่างนี้นั้นนี่ก็คือจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ก็ตามหลังผู้เจ้านะตามหลังเยอะเลยนะซึ่งเขาก็บอกว่าคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดเนี่ยใช้การประมวลผลเนี่ยต้องอะไร30 กว่าล้านปีแต่อันนี้จะใช้แค่เสี้ยวของวินาทีก็ประมวลผลได้นะในขนาดไซส์เดียวกันอย่างเงี้ยทีนี้ลักษณะนี้ก็คือการที่พระเจ้าเนี่ยขยายความเป็นภพออกมานะจากทีติทีตังที่เราดูในพระสูตรว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้เห็นนะแค่ทีติทีตังเนี่ยนะก็พระเจ้าก็บอกปุณพวาพินิพติละพบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นละอันนี้ก็คือพระเจ้าก็ตัดแบบหลวมๆกว้างๆนะเหมือนเนื้อธรรมที่ค่อยๆลาดลุ่มลึกลงไปแต่พอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพระเจ้าก็ขยายความคำว่าพบภวาภวะภโวอีกขยายออกไปอีกนะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นความเหมือนและความต่างของคำว่ากรรมกับคำว่าภพนะและการที่วิญญาณไปตั้งปุ๊บเนี่ยแล้วถูกเรียกว่าเจตนาไปตั้งหรือปรารถนาไปตั้งแล้วนั่นคือความหมายของคำว่าภพได้เกิดขึ้นแล้วอานนท์บอกอานนท์กามภพก็ได้สำเร็จแล้วนะเกิดขึ้นแล้วรูปภพเกิดขึ้นแล้วอรูปภพเกิดขึ้นแล้วเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขององค์ประกอบนะของคำว่าภพดังนั้นภพเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมาเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุอาศัยเหตุนะดังนั้นตัวปฏิจจสมุปบาทโทเนี่ยถ้าพูดคู่กันคือทำมันเป็นเหตุและทำที่เกิดจากเหตุเอามาคู่กันเนี่ยอันเนี้ยจะเรียกปฏิจจสมุปบาทโทบรรทัดเดียวก็ปฏิจจสมุปบาทโทแล้วนะคือขอให้มีอันเดียวทำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุมีหลายอันก็ปฏิจจสมุปบาทโทนะแต่ถ้าหยิบมาอันเดียวหยิบทำมันเป็นเหตุมาอันเดียวเช่นอวิชชามาอันเดียวหรือหยิบสังขารมาอันเดียวหรือหยิบวิญญาณมาอันเดียวอันนี้จะเรียกว่าปฏิจจสมุปป
นาธัมมาอยากให้จำคีย์เวิร์ดตรงของพระเจ้าเป็นบาลีไปเลยเพราะถ้าภาษาไทยก็ใช้คำว่าปฏิจจสมุปปนธรรมนะซึ่งก็ต้องมาแปลอีกสรุปแล้วก็เป็นคำที่จำยากทั้งภาษาไทยและก็บาลีแต่ถ้าจำบาลีไปเลยทีเดียวก็จะคุ้นเพราะคำนี้ก็จะเชื่อมกันหมดตลอดพระเจ้าก็จะใช้อันนี้ตลอดถ้าหยิบมาตัวเดียวนะและถ้าปฏิจจสมุปปนาธัมมาเราหยิบมาตัวเดียวเนี่ยมันก็จะมี7อาการนะ7อาการนั่นก็คือมันเป็นอะไรเป็นอนิจจังเป็นสังคตังเป็นปฏิจจสมุปปนังเป็นขยะธัมมังเป็นวยธัมมังเป็นวิราคะธัมมังเป็นนิโรธธัมมังนะก็จะมี7อาการว่ามันเป็นของปรุงแต่งนะเป็นของไม่เที่ยงเป็นของปรุงแต่งเกิดจากเหตุเป็นของเสื่อมเป็นของแตกสลายเป็นของจางคลายเป็นของดับอย่างเนี้ยนะนี่คือ7อาการของมันดังนั้นคำว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนาธัมมาก็คือหมายถึงอย่างนี้วิญญาณเป็นของปรุงแต่งถ้าไม่มีองค์ประกอบของสองธาตุมาชนกันมากระทำต่อกันวิญญาณก็มีขึ้นไม่ได้ดังนั้นนี่คือความหมายของแต่ละอันและเราก็พยายามจัดเรียงเพื่อให้เป็นสุขตวินโยนะเป็นระบบระเบียบเรียงตามลำดับแล้วก็แยกก้อนนี้ก็คือเหตุเกิดคือสมุทัยซึ่งคืออริยสัจสี่ข้อที่2ก้อนนี้ก็คือเหตุดับหรือนิโรธอริยสัจสี่ข้อที่3ในก้อนสมุทัยสายเกิดเนี่ยก็จะมีธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ2ก้อนอีกอยู่ในนั้นนะอย่างเช่นอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาคือธรรมมันเป็นเหตุสังขารคือธรรมที่เกิดจากเหตุนะเนี่ยเราก็เลยพยายามทำให้เป็น1บรรทัดต่อ1บรรทัด1บรรทัดต่อ1บรรทัด1บรรทัดต่อ1บรรทัดทั้งหมดและคำที่เกินที่ฟั่นเฟือเราก็จะเอาออกบาลีมีแค่นี้เราก็เอาแค่นี้นะอย่างอิมัสสมิงแปลว่านี้สติคือมีเห็นไหมเราก็เอาแค่นี้นะเราก็ไม่เอาว่าเมื่อสิ่งนี้มีอะไรอย่างเงี้ยคำที่เกินเราก็เอาออกไปนะหรือว่าเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นว่านี้เกิดเพราะบาลีก็ใช้คำว่านี้กับเกิดแค่นั้นเองนะมันก็จะเหมือนห้วนๆแต่ก็ถ้าเราคุ้นเคยเราสัจฉายะไปเรื่อยๆมันก็เข้าใจได้นะแล้วก็เป็นความเข้าใจที่ตรงกับบาลีสมมุติว่าโยมใช้บาลีเป็นภาษาปกตินะนั้นก็จะตรงกันเหมือนทีนี้มีโยมอเมริกาส่งคลิปมาให้บอกว่ามีโปรเฟสเซอร์ชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็ด้านภาษาเขาบอกเนี่ยถ้าไปคุยที่เมืองไทยนะถ้าถามว่าพุทธเจ้าใช้ภาษาอะไรทุกคนจะบอกภาษาบาลีแต่บาลีมันไม่มีใช่เวลาเราไปเสิร์ชคำว่าบาลีเนี่ยไม่มีนะหรือจะคำว่าปาลิก็ตามนั้นแล้วภาษาของพระเจ้าชื่อภาษาอะไรล่ะไม่รู้จะไม่มีใครทราบแต่สามารถเทียบเคียงได้ในพระสูตรที่พระเจ้าตรัสรับรองคำพูดของพระเจ้าประเสนที่โกศลนะซึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลบอกว่าพระผู้มีพระภาคเป็นชาวโกศลข้าพระองค์ก็เป็นชาวโกศลนะพระผู้มีพระภาคอายุ80ข้าพระองค์ก็อายุ80พระผู้มีพระภาคเป็นกษัตริย์ข้าพระองค์ก็เป็นกษัตริย์ในความรักความเคารพความศรัทธาที่พระเจ้าประเสนที่โกศลมีต่อพระผู้มีพระภาคพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ได้บรรยาย
คำพูดที่แสดงถึงความเคารพออกมาซึ่งอันเนี้ยพระศาสดาก็ให้ภิกขุทรงจำและบอกว่าธรรมะนี้คือธรรมะเจติยานิคือธรรมะที่แสดงถึงการบูชานะก็เหมือนกับคำว่าเจติยานิก็คือเจดีย์ภาษาไทยจะแปลว่าเจดีย์นะดังนั้นถ้าจะบอกภาษาอะไรก็คือภาษาของชาวโกศลดังนั้นฝรั่งก็จะส่วนหนึ่งที่ศึกษาตรงนี้ละเอียดเขาก็จะมองว่าถ้าพูดถึงภาษาของพระเจ้าไม่ใช่คำว่าบาลีนะเขาก็จะบอกเป็นภาษาอื่นแต่เขาก็ไม่เห็นเขาพูดเรื่องพระสูตรนี้ที่ชาวโกศลแต่เขาไปพูดเรื่องภาษาปรกิตอักษรพราหมีภาษาปรกิตที่อยู่ในยุคของพระเจ้าอโศกนะที่เขาก็มองคล้ายๆกับเรามองว่ามันแค่ประมาณ200ปีเนี่ยแค่2ชั่วคนเนี่ยแต่นั้นอักษรพราหมีภาษาปรกิตเนี่ยน่าจะยังมีอยู่ในสมัยที่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะซึ่งอาจจะใช้ภาษานั้นก็เป็นไปได้เป็นฐานะที่เป็นไปได้นะเพราะแค่2ชั่วคนในภาษาลักษณะของภาษาก็ยังใช้กันแต่มันก็อาจจะเหมือนกับการที่การศึกษามันไม่ได้แผ่ไปทั่วมันเหมือนอยู่แค่กลุ่มก้อนของชนที่มีฐานะหรือว่าเมืองที่มั่งคั่งมันก็เหมือนกับประเทศเราในแต่ก่อนถ้าสมัยที่เราเป็นเด็กๆถอยไปสัก50-60 ปีเนี่ยตามต่างจังหวัดก็จะไม่ค่อยมีการศึกษาหรือมีโรงเรียนหรือมีอะไรดีนักอย่างเงี้ยนะไปไม่ค่อยถึงอย่างเงี้ยก็คงคล้ายๆกันในยุคก่อนนะและพระเจ้าก็มองว่าการทรงจำเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งถ่ายทอดจากการทรงจำดีที่สุดเพราะว่าพอฟังแล้วเนี่ยแล้วทรงจำได้นั่นมันคืออาวุธมันติดอยู่ในสัญญานะนั้นอันนี้จะสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาฟังแล้วสดับแล้วจะต้องทรงจำได้นั้นสดับแล้วพระเจ้าถึงแบ่งออกอีกแบ่งเป็นขั้นๆว่าสดับแล้วจะทรงจำได้ก็เหลือแค่เศษดินปลายเล็บทรงจำแล้วจะเอาไปใคร่ควรก็เหลือเศษดินปลายเล็บใคร่ควรแล้วจะเอาไปประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็เศษดินปลายเล็บอีกมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะประพฤติธรรมแล้วจะได้มรรคได้ผลจริงๆก็เหลือน้อยลงไปดังนั้นอันนี้ก็คือตัวเนื้อธรรมที่เป็นแก่นของพระศาสดาเราก็จะได้เปิดธรรมเรื่องนี้ไว้สักครั้งหนึ่งนะในงานรักศรัทธาตถาคตนะมีความไม่เข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทโธกับอริยสัจสี่กันเยอะพอสมควรนะแม้แต่นักปฏิบัติเราบางคนก็บอกว่าอริยสัจสี่กับปฏิจจสมุปบาทโธคนละอย่างกันก็มีนะอันนั้นก็ไม่เข้าใจอาจจะไม่ได้ศึกษาไม่ได้เสพครบนะก็หลากหลายปรุงแต่งกันไปหลากหลายก็ไม่เป็นไรนะดังนั้นพระศาสดาจึงให้ศึกษาเฉพาะคำของพระองค์นะเราเองก็เคยศูนย์มาเหมือนกันเราก็ไม่เคยทราบไม่เคยรู้นะเรื่องปฏิจจสมุปบาทโธเนี่ยคือแค่ชื่อก็ยากแล้วนะเห็นชื่อยาวๆก็ไม่เอาแล้วนะอาจารย์ก็ไม่เอาเหมือนกันนะนั้นปฏิจจสมุปบาทโธเนี่ยคือมาอยู่หลังๆเลยของการศึกษาเนี่ยนะหยิบทีหลังเลยหยิบแรกๆก็พุทธประวัติก่อนนะไปโน่นไปนี่ท่านไปที่ไหนอะไรยังไงก็สนุกก็ชวนให้อ่านก่อนพอเราเริ่มสนุกกับการ
ได้อ่านอุปมาของพระศาสดาเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่สุนัขจิ้งจอกกับเต่านะกระต่ายกับช้างนะลิงติดตังอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเราไปเรื่อยๆก็เริ่มเห็นความเชื่อมโยงเพิ่มขึ้นก็จะเริ่มเข้าใจอันนี้ก็จะเริ่มมาสนใจข้อธรรมชั้นลึกไปเรื่อยๆนะเราก็จะมองว่าผู้เจ้าก็พูดรู้เรื่องนะเพราะแต่ก่อนเราก็มองคือถูกสอนให้กลัวคำผู้เจ้าไงว่าคำผู้เจ้าโอ้โหสูงไกลไม่ไหวหรอกนะเราก็จะเลยไม่กล้าเสพครบแล้วก็กลัวอยู่อย่างนั้นแหละอันนี้ก็เป็นความต่างและความเหมือนของคำว่ากรรมกับภพนะแต่นั้นกรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากใครบันดาลเราก็จะทราบเลยนั้นตัวอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วจิตมโนวิญญาณนะมโนเนี่ยมันเป็นตัวที่โน้มเข้าไปหาเองคนสงสัยต่อไหมว่าทำไมมันโน้มไปหาแล้วมันไม่โน้มไปตรงโน้นทำไมไม่โน้มไปตรงนี้ไม่โน้มไปตรงนั้นที่มันโน้มไปมีกี่ที่ถ้าเป็นขันธ์มี4ที่ถ้าเป็นเรื่องของความละเอียดมี3ที่นะหยาบปานกลางปราณีตนะถ้าพูดเป็นขันธ์มีรูปเวทนาสัญญาสังขารถามว่าอะไรเป็นตัวเลือกให้มันโน้มไปนิสัยเรามีอะไร2ก้อนใหญ่ๆดีกับไม่ดีคือกุศลกับอกุศลนั่นเองดังนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าเราเสพครบอะไรมากล่ะนั้นถ้าเราเสพครบอะไรมากนิสัยเราก็เป็นไปตามนั้นชำนาญแบบนั้นชำนาญในการเสพอกุศลชำนาญในการเสพกุศลชำนาญในการอยู่อุเบกขาชำนาญในการเข้าสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะชำนาญในวิหิงสาวิตกเบียดเบียนพยาปาทวิตกพยาบาทอยู่ที่ใครเสพอะไรพระศาสดาจึงให้เราเสพแต่สิ่งที่เป็นกุศลแต่นั่นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยให้เรารักษาจิตเราให้ดีเพราะการที่จะหลุดออกจากความยึดมั่นในจิตเนี่ยมันยากเมื่อมันยากจึงต้องระวังดูแลรักษามันก่อนอย่าให้มันปลิวไปในที่ที่ไม่ดีทีนี้พอไปพูดถึงการรักษาจิตนักปฏิบัติก็เลยมองไปว่าจิตเป็นเราสุดท้ายต้องได้จิตที่ถูกรักษาไว้เนี่ยอุตส่าห์สอนให้รักษาใช่ไหมดังนั้นก็ต้องเข้าใจใหม่ว่าจิตไม่ใช่ของเราแต่เวลาบอกให้รักษาก็คือรักษาไว้เฉยๆในตอนที่เรายังถอนอุปทานออกจากคำว่าจิตไม่ได้เพื่อไม่ให้เราเกิดใหม่ในทุกขติหรือคติที่มันไม่ดีในภพที่ต่ำภพที่ชั่วอย่างนี้ซึ่งทุกคนต้องรักษาของตัวเองแล้วทุกคนก็ไปรักษาแทนคนอื่นไม่ได้นะเหมือนที่พระสูตรที่ภิกขุท่านอ่านเมื่อเช้าว่ากรรมเนี้ยที่นายนิรยบาลบอกเนี่ยนะไม่ได้เกิดจากมารดาทำให้ท่านบิดาทำให้ท่านนะสมณะพราหมณ์ทำให้ท่านเทวดาทำให้ท่านไม่ใช่มันเป็นเพราะว่าเราเสพคบเองนะเราเสพคบเองแต่คำว่าเราเสพคบเองเนี่ยคำว่าเราก็เป็นโดยสัตตานังแล้วนะยึดแล้วนะแต่นั้นเวลาพูดเรื่องกรรมเนี่ยก็ต้องละเอียดมากๆเลยว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของตนดังนั้นถ้าเราตัดแค่คำว่ากรรมเป็นของตนพระเจ้าพูดผิดหรือเปล่าก็กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติค
รมท่านขัดแย้งกันไหมว่ากรรมไม่ใช่ของเรานี่แล้วพระเจ้าสอนว่ารูปไม่ใช่ของเธอเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอแล้วทำไมนี่บอกว่ากรรมเป็นของตนก็กรรมก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารคือผืนนาคือเขตตังก็อย่าลืมประโยคต้นสิว่าสัตว์ทั้งหลายก็คือผู้ยึดติดทั้งหลายก็คุณยึดติดไปแล้วอ่ะเมื่อคุณยึดติดไปแล้วกรรมก็เป็นของคุณเนี่ยเพราะคุณกำลังยึดติดว่ากรรมเป็นของคุณรูปเป็นของตนเวทนาเป็นของตนนะสัญญาเป็นของตนสังขารเป็นของตนแล้วก็วิญญาณเป็นของตนเนี่ยดังนั้นสัตว์ทั้งหลายก็จึงมีกรรมเป็นของตนเพราะว่าคิดผิดเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดผิดไปแล้วเมื่อเป็นของตนปุ๊บก็มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามเพราะเรามีนิสัยอย่างนั้นไปแล้วเสพคบตรงนั้นบ่อยมากทำเป็นประจำปกติไปแล้วอย่างนี้แต่ที่สุดแล้วเมื่อเราเข้าใจกรรมก็ไม่ใช่ของตนไงพระเจ้าจึงบอกว่ารูปไม่ใช่ของเธอนะเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาไม่ใช่ของเธอสังขารไม่ใช่ของเธอวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนานสรุปแล้วก็คือกรรมก็ไม่ใช่ของเราเพราะกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาและผืนนาคือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนะรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุหรือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ไม่ใช่ของเธอทีนี้กว่าสัตตานังเนี่ยผู้ยึดติดจะมองออกว่าสี่ธาตุเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเขาต้องเห็นอะไรก่อนเห็นความไม่เที่ยงเขาต้องมีปัญญาเห็นอนิจจสัญญาเขาต้องมีปัญญาเห็นทุกขสัญญาเขาต้องมีปัญญาเห็นอนัตตสัญญาดังนั้นการเห็นอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาพระองค์จึงเรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งสักกายะสักกายะหรือสักกายันตะปฏิปทานั้นคือการเห็นอนิจจังเห็นทุกขังคือการแตกสลายเห็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนจริงดังนั้นเราตื่นเช้ามาเราบอกว่านี้ตนนะเช้าอีกวันหนึ่งนี้ตนนะนี้ตัวตนนี้ตัวตนเราก็พูดได้100 กว่าปีตัวตนเราก็ไม่มีละนะพระเจ้าจึงบอกไม่ใช่ตนนะก็จะเป็นอนัตตานะดังนั้นความเห็นว่าตัวตนมีนะก็เลยเป็นสุดโต่งของความเห็นฝากที่หนึ่งเรียกว่าอัตถิตาอัตถิแปลว่ามีอ่างต่อเต่าทอถุงสลีไม่ใช่อัฐิกระดูกนะอันนั้นต่อสันฐานอันนี้ถอถุงถ้าอัฐิอันเนี้ยแปลว่ามีอัตถิตาคือตนเนี่ยมีจริงเที่ยงแท้ถาวรไม่จริงสุดโต่งของอีกฝั่งหนึ่งก็ว่านัตถิตานะนะก็ไม่นะนัตถิตาก็คือตนเนี่ยไม่มีสุดโต่ง2 อันพระเจ้าบอกผิดไม่ใช่กระดาษนี้มีไหมฝั่งอัตถิตาจะบอกว่ามีจริงเที่ยงแท้แน่นอน100 ปี1,000 ปีก็ไม่เหลือละอีกฝั่งหนึ่งถ้าบอกโอ้ยอนาคต100 ปี1,000 ปีไม่มีดังนั้นกระดาษอันเนี้ยไม่มีถูกในอนาคตแต่ผิดในปัจจุบันดังนั้นคำที่จะถูกต้องทั้ง3การคืออนัตตาอนัตตาจึงอยู่ระหว่างกลางระหว่างอัตถิตากับนัตถิตานั้นพระสูตรนี้พระเจ้าก็ตัดกับพระมหากัจจานะนะมหากัจจานะถามพระเจ้าบอกว่าคำว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าค่ะนั้นพระเจ้าก็จะตอบสัมมาทิฏฐิตรงนี้ในมุมของอัตถิตากับนัตถิตาแล้วแสดงถึง
อนัตตาเวลาแสดงอนัตตาตรงนี้พระเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าอนัตตาแต่พระเจ้าใช้คำอะไรใช้ปฏิจจสมุปบาทโธเป็นตัวบอกนะว่าเหตุเกิดความดับใส่เต็มเลยนะเพราะนั้นพระเจ้าก็จะบอกว่าอันนี้เป็นส่วนสุดข้างที่หนึ่งอันนี้เป็นส่วนสุดข้างที่สองอธิตากับนัตติตาเราย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นเราย่อมแสดงดังนี้ว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามะรูปังนามะรูปะปัจจยาสลายตนังก็ไล่ปฏิจจสมุปบาทโธสายเกิดเห็นนะนั่นคือการปรากฏขึ้นแล้วไล่ปฏิจจสมุปบาทโธสายดับเพราะความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นเทียวนะจึงมีความดับแห่งสังขารนั้นอวิชชาดับสังขารดับสังขารดับวิญญาณดับวิญญาณดับนามรูปดับนามรูปดับสลายนะดับก็ไล่ดับไล่ดับไล่ดับมาเรื่อยๆนะถ้าเห็นเป็นรูปธรรมนั่นก็คือกระดาษแผ่นนี้มีเกิดขึ้นมาแล้วก็มีหายไปต้นไม้โตขึ้นหายไปคนเกิดขึ้นหายไปนี่คือเหตุเกิดและความดับดังนั้นตัวปฏิจจสมุปบาทโธสายเกิดสายดับก็สามารถพูดแทนด้วยคำเดียวว่าอนัตตาแค่นั้นเองรูปนี้เป็นอนัตตาหรือจะบอกว่ารูปนี้เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมาเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุก็ได้คือมันเป็นสังคตังมันถูกปรุงแต่งมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงมันเป็นสังคตังถูกปรุงแต่งมันเป็นปฏิจจสมุปปนังคือเกิดจากเหตุนะมันเป็นขยะธรรมังเป็นธรรมที่มีความเสื่อมไปเป็นวยธรรมังเป็นธรรมที่มีความสิ้นไปเป็นวิราคะธรรมังเป็นธรรมที่มีความเสื่อมไปเป็นนิโรธธรรมังเป็นธรรมที่มีความดับไปได้นี่ก็คือสัจจะความจริงของรูปนะนามธรรมก็เช่นเดียวกันนามธรรมทั้งหลายก็เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมมานะเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุเหมือนกันนั้นนามทั้งหลายจะไม่มีถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยวิญญาณไปรับรู้นั่นเองนามก็ไม่เกิดนั้นสี่ธาตุเนี่ยมันจะไม่มีถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้นั้นวิญญาณรับรู้ตรงไหนหรือไปตั้งตรงไหนตรงนั้นคือเกิดหรือมีมันออกจากตรงไหนตรงนั้นคือดับดังนั้นถ้าเราปล่อยให้ตัวเราคิดเยอะคิดมากนั่นคือวิญญาณไม่ทิติทิตังในรูปนั่นก็คือรูปดับณวินาทีนั้นนาทีนั้นรูปดับไปแล้วที่ตั้งวิญญาณมีสี่ที่โยมนั่งรู้ว่านั่งเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ไปคิดอดีตคิดถึงบ้านแล้วคิดถึงบ้านปุ๊บเพลินเดี๋ยวกลับบ้านจะไปทำโน่นทำนี่คิดต่อไปร่างกายรูปร่างกายที่นั่งขณะนี้มีวิญญาณของไหมไม่มีแล้วณเสี้ยววินาทีนั้นและนั่นคือรูปดับรูปจะถูกทำลายนะวิญญาณออกจากตรงไหนตรงนั้นดับโยมดึงกลับมาตอนนี้กำลังนั่งอยู่ดึงกลับมารูปเกิดความคิดที่กำลังคิดเมื่อกี้ดับนั่นคือนามดับเกิดดับตูแค่นี้ไม่ได้มีอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนแค่นั้นรู้อะไรขึ้นมาในใจแล้วอะไรมันหายไปก็แค่นั้นเองไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าจตุทัชฌานฌานสี่แล้วถึงจะเห็นเกิดดับอะไรที่พูดกันไปจนยุ่งยากไปหมดนะดังนั้นในจิตปกติก็สามารถเห็นการเกิดดับได้ตรงนี้สับสนมานานพอสมควรถ้าไม่เจอพระสูตรรายละเอียดก็ตอบไม่ได้
แล้วเราก็จะไปแบบต้องให้ได้ฌานสี่นั้นเนี่ยถึงจะมีปัญญาเห็นเกิดดับเป็นเรื่องยุ่งยากไปหมดเลยแล้วก็มองว่าต้องฌานสี่เท่านั้นถึงจะบรรลุมรรคผลได้ซึ่งพระเจ้าบอกว่าสามารถบรรลุมรรคผลได้ตั้งแต่อะไรปฐมฌานก็ได้ไม่มีใครบอกว่าปฐมฌานเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้างตรัสกับภิกขุทั้งหลายเห็นไหมพอเราไม่ได้มีโอกาสฟังพระศาสดาตรัสจริงๆของจริงเราก็เลยไม่รู้แล้วต่ำกว่านั้นไม่ได้ฌานปฐมฌานได้ไหมได้อีกคือสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเช่นเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วเราก็คอยทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆทิ้งอกุศลทิ้งอกุศลนี่ขณะที่ทิ้งอกุศลนั่นคือเราเจริญสัมมาสังกัปปะนะเจริญสัมมาสังกัปปะแล้วเราก็อยู่กับลมหายใจคือกายเป็นกายคตาสตินะขณะนั้นเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงนะการเห็นเกิดดับตรงนี้ก็เป็นปัญญินทรีย์เป็นปัญญาตรงนี้ก็เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเพียงพอต่อการบรรลุมรรคผลเห็นเกิดดับตรงนี้มากพอปล่อยวางก็บรรลุมรรคผลได้นะดังนั้นภายใต้จิตธรรมดาของเรานี่แหละที่คอยทิ้งอกุศลเรื่อยๆพร้อมแล้วที่จะบรรลุมรรคผลก่อนบรรลุมรรคผลอะไรอีกถ้าเราทิ้งอกุศลเรื่อยๆเรื่อยๆจนอกุศลไม่มีนะเราขยับฐานะเป็นอะไรเป็นอภิพายตนะเป็นผู้ครอบงำอายตนะได้เห็นไหมมีตำแหน่งให้ละผู้เจ้าให้ตำแหน่งละนะเป็นอภิพายตนะครอบงำอายตนะได้การครอบงำอายตนะได้คืออะไรตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจแล้วอกุศลไม่เกิดคุณเก่งแต่กุศลยังเกิดนะกุศลเกิดภพก็ยังเกิดใช่ไหมชาติก็ยังมีใช่ไหมจบไหมยังไม่จบนะนี่ไงนะอภิพายตนะก็ยังไม่จบแค่คุณเนี่ยครอบงำอกุศลได้นะเก่งดีใช้ได้ทำต่อไปพอทำต่อไปจนอกุศลเป็นยังไงหาไม่เจอเลยเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสพระเจ้าบอกนี่ปรินิพพานแน่นอนในทิฏฐธรรมในปัจจุบันคนนี้นะเห็นไหมนี่แค่จิตธรรมดาไม่ได้พูดถึงฌาน1 2 3 4อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตานิโรธเดี๋ยวจะไปอ่านสมาธิเยอะแยะแล้วโอ้ยเราทำไม่ได้เลยแล้วจะนิพพานได้ไหมเนี่ยนะไม่ต้องกังวลได้ยืนยันโดยพระศาสดานะดังนั้นเพียงเราเจริญมรรคมีองค์8ข้อที่2ทิ้งอกุศลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีเลยหาไม่เจอเท่าปลายขนทรายรอวันปรินิพพานเลยนะมันก็เหลือแต่กุศลจากนั้นเราก็ทิ้งภพที่เป็นกุศลทิ้งภพกุศลกุศลกุศลไปเรื่อยๆนะคือดีก็ไม่เอาอ่ะดีไม่เอาแต่ก็อยู่กับดีนะแต่ก็อยู่กับดีโดยอาศัยดีนั่นแหละเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่อย่างที่พระเจ้าบอกว่าอุเบกขาเนี่ยก็คืออวิชชานุสัยเดี๋ยวพอบอกโอ้โหอุเบกขาเป็นอวิชชานุสัยงั้นเราไม่อยู่อุเบกขาละไม่ได้นะต้องอยู่กับอุเบกขาเพราะถ้าไม่อยู่อุเบกขามันก็จะไปราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยไงมันก็จะไปหาสุขกับทุกข์ฉะนั้นเราต้องอยู่อุเบกขาแต่โอเคอุเบกขามันไม่ใช่นิพพานไงพระเจ้าถึงบอกมันยังไม่สุดมันยังไม่ใช่แต่เราต้องอยู่กับมันเพื่อละไอ้สิ่งไม่ดีก่อนนะละสุขกับทุกข์ก่อนเพราะรสอร่อยของอุเบกขาคือการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งมันจะไม่มีการเบียดเบียนกัน
นะมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำนั้นเวลามีการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยพระเจ้าก็ถามภิกขุเธอเวลาเธอทะเลาะกันเนี่ยเธอตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตาไหมภิกขุไม่เลยนะนั้นถ้าคนเรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ทะเลาะกันไม่เบียดเบียนกันนะจึงเป็นธรรมะที่ค้ำจุนโลกช่วยเหลือทำให้โลกเนี่ยสงบสุขร่มเย็นนะสิ่งนี้ก็ต้องใช้เป็นวิหารธรรมทำเครื่องอยู่จากนั้นจะละมันยังไงล่ะจะละอุเบกขายังไงก็หลักเดียวกันคือเห็นอริยสัจของอุเบกขาเราตั้งจิตอยู่กับอุเบกขาเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดไหมไม่ตลอดอุเบกขาก็ดับไปได้เวลามันดับเนี่ยต้องรู้ตัวเฮ้ยดับไปแล้วไปโน่นละนะไปอีกเรื่องละไม่ได้อยู่ละเอากลับมาเราก็จะเห็นอุเบกขาดับอุเบกขาเกิดอุเบกขาดับอุเบกขาเกิดดังนั้นจะเห็นอุเบกขาเกิดดับได้คุณก็ต้องทำอุเบกขาให้ได้อยู่กับอุเบกขาให้ได้ก่อนเราถึงจะสามารถเห็นมันหายไปได้ถ้าเรายังไม่อยู่กับมันเป็นปกติหรือว่าอยู่ได้สักระยะหนึ่งพอจะได้เห็นมันเกิดมันดับเราก็จะไม่เห็นตัวมันเกิดดับเมื่อไม่เห็นอุเบกขาเกิดดับก็ถอนอุปทานในอุเบกขาไม่ได้ดังนั้นเวลาได้อุเบกขาพระผู้มีพระภาคก็เลยไม่ให้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกไงกับอุเบกขาก็ต้องปล่อยวางอีกปล่อยวางแต่ก็อยู่กับมันใช้มันเป็นทำเครื่องอยู่เหมือนเรือแพเลยมักมีองค์8เปรียบเหมือนเรือแพนะที่สุดต้องทิ้งไหมต้องทิ้งเอาทิ้งแล้วไปอยู่กับมันทำไมเอายังข้ามน้ำไม่สำเร็จนะยังข้ามน้ำไม่สำเร็จก็ต้องอาศัยมันก่อนดังนั้นก็ต้องแยกแยะตรงนี้เหมือนพอพระเจ้าให้มาตั้งจิตอยู่กับกายแล้วละความเพลินแล้วก็จะมีคำถามแล้วอยู่กับกายไม่เพลินเหรอเดี๋ยวอย่าพึ่งสิ เพราะถ้าไม่เอาไว้สักหนึ่งขันน่ะแล้วมันจะเอาอะไรเป็นเสาเขื่อนเสาหลักล่ะใช่ไหมถ้าไม่เอาสักหนึ่งขันเลยเนี่ยนั่นก็คือปรินิพพานไงเป็นอรหันต์เลยแต่ยังไม่เป็นไงพอยังไม่เป็นก็ต้องเกาะไว้สักขันหนึ่งก่อนแล้วขันที่พระเจ้าทรงแนะนำให้เกาะก็คือรูปเพื่อไม่ให้รูปมันพังไวนี่เห็นไหมพระเจ้าก็ให้เราประคับประคองรักษารูปเอาไว้นะนั้นจิตอยู่ตรงไหนตรงนั้นเกิดตรงนั้นได้รับการรักษาเมื่อจิตอยู่กับรูปจะได้รับการรักษาอุปมาอะไรมีเช่นตัวเรือนที่มุงหลังคาดีฝนตกมาตัวเรือนไม่เปียกแฉะนะตัวเรือนไม่ผุพังอันนี้คือตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติมีจิตอยู่ที่กายอีกอันอะไรถ้าตั้งจิตอยู่กับกายเปรียบเหมือนการโยนกลุ่มได้ลงไปบนแผ่นไม้กระดานแข็งกลุ่มได้ไม่อาจได้ช่องในไม้กระดานนะแต่ถ้าไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนการโยนก้อนหินก้อนใหญ่ๆลงไปในกองดินเปียกนะก้อนหินจะได้ช่องในกองดินเปียกพระศาสดาก็บอกมารจะได้ช่องเบียดเบียนเธอทำลายเธอดังนั้นรูปก็แตกทำลายได้ง่ายนะคนคิดมากคิดเยอะก็จะป่วยเร็วป่วยไวอาพาธมากแก่เร็วนะตายง่ายนะนั้นถ้าอยากตายช้าก็กายคตาสติอานาปานสตินะนี่เห็นไหมพระเจ้าสอนการอยู่บนโลกอย่างผาสุกนะสอนการมีอายุยืนนะทำให้เรา
มีสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดีนั้นพอคนไม่คิดเยอะมันก็ไม่ทุกข์มากคนคิดเยอะปรุงแต่งเยอะมันก็ทุกข์เยอะดังนั้นวันๆเราถ้าเรายังไม่ได้ประสบกับอารมณ์ที่น่าชอบใจไม่น่าชอบใจรุนแรงอะไรมากยังอยู่เฉยๆปกติเนี่ยรีบฝึกทิ้งอารมณ์เรื่อยๆเพราะความคิดที่เป็นขยะเนี่ยมันก็เยอะนะเดินทางกลับไปบ้านเดินทางมาวัดเดินทางไปทำงานไปทำอะไรที่ไหนมันคิดตลอดคิดเราก็ทิ้งคิดเราก็ทิ้งคิดเราก็ทิ้งได้อะไรได้การละภวตัณหาความอยากในการไปสู่ภพนะไม่อยากคิดไม่ต้องการคิดปุ๊บทิ้งคิดปุ๊บทิ้งได้ลมไหลทิ้งไม่สนใจอยู่กับปัจจุบันมีราตรีหนึ่งเจริญอยู่กับปัจจุบันเรื่อยๆนะแค่นั้นจริงๆชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ทำแค่นี้ปรินิพพานแน่นอนนะถ้าพูดให้ดูยากนิดนึงก็คือละอุปติปฏิลาภิการนิสัญโยชนานี้และละภวะปฏิลาภิการนิสัญโยชนานี้สองสังโยชน์เป็นสังโยชน์เบื้องสูงอุปติคืออุบัติหรือการเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูกภวะคือภพภวะปฏิลาภาภวะคือภพปฏิลาภาคือการได้ภพที่ได้มาสัญโยชนานี้คือเครื่องผูกภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูกละสองตัวนี้ได้สำเร็จเป็นอะไรอรหันต์ทละอุปติได้อันเดียวเป็นอะไรเป็นอันตราปรินิพพายีปรินิพพานแน่นอนปรินิพพานอะไรในระหว่างคืออะไรคือกายแตกแล้วกำลังเกาะมโนกำลังโน้มไปสู่ภพใหม่ปรินิพพานจะปรินิพพานได้3ช่วงของกำลังอินทรีย์ที่พระเจ้าทรงเห็นฉะนั้นถ้าใครละนันทิฝึกไปเรื่อยๆแล้วยังไม่ได้อรหันต์ก่อนกายแตกก็จะไปได้อรหันต์ตอนช่วงที่จะไปสู่ภพใหม่ก็จะปรินิพพานได้อีก3ช่วงหรืออินทรีย์อ่อนลงมาอีกก็คือกระทบภพใหม่ปั้งรู้ตัวปรินิพพานนี่เรียกว่าอุปหัจจะปรินิพพายีคือกระทบแล้วก็ดับเย็นหรืออีก2ขยักคือพวกที่ได้พบใหม่นิดนึงแล้วก็ค่อยปรินิพพานก็เรียกว่าอสังขาระปรินิพพายีพวกนี้คือพวกได้สมาธินะทำสมาธิได้พอกายแตกปุ๊บทำสมาธิได้นะสักพักหนึ่งรู้ตัวเห็นเกิดดับทิ้งปรินิพพานทำสมาธิได้ในที่นี้คือเข้าฌาน1 2 3 4ได้นะพระเจ้าก็จะตรัสชัดว่าอันเนี้ยจะหมายถึงพวกได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอีกพวกหนึ่งคือไม่ได้ฌาน1 2 3 4นะอันนี้ก็จะก่อภพใหม่นานนิดนึงแต่รู้ตัวทันก็ปรินิพพานพวกนี้จะเรียกสสังขาระปรินิพพายีเพราะนั้นถ้าเรายังไม่ได้ตอนก่อนกายแตกเราก็จะได้ช่วงนี้อีกนิดหนึ่งดังนั้นเห็นไหมว่าทุกวินาทีมีค่าหมดเลยมีค่าดังนั้นทุกวินาทีที่เราฝึกหัดได้ผลหมดไม่มีการไม่ได้ผลเป็นประโยชน์หมดเป็นประโยชน์ทุกวินาทีดังนั้นการมีสติสัมปชัญญะเท่าที่เราจะนึกได้เท่าที่เรากระทำได้มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะไม่มีการเสียประโยชน์และสิ่งนี้ทำได้ทุกอิริยาบถทุกสถานที่ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่เกี่ยงไม่จำกัดดังนั้นเป็นมรรควิธีที่เหมาะทั้งฆราวาสเหมาะทั้งบรรพชิตนะ
นักบวชก็เหมาะฆราวาสก็เหมาะแล้วก็เป็นมรรควิธีที่เร็วเหมือนตัดต้นไม้ที่โคนเลยทีเดียวอย่างอื่นล้มหมดแต่ปัญหาของอันนี้ก็คือความไวที่เราจะไม่ทันแล้วก็อกุศลมันก็จะยังอยู่กับเราต่อไปอย่างเงี้ยจนถึงบุคคลพวกที่สี่เลยคือได้อรหันต์ทีเดียวดังนั้นมรรควิธีนี้ก็จะเทียบได้กับบุคคล4จำพวกที่3จำพวกแรกพระเจ้าก็ไม่รับรองความเป็นอริบุคคลแต่รับรองแค่ความเร็วในการทิ้งการละการที่รับเอาไว้ไม่รับเอาไว้กับการที่มีความเร็วในการละเหมือนกับหยดน้ำที่หยดในกระทะร้อนความเร็วในการละคือน้ำที่เหือดแห้งไปนั้นเร็วกว่าน้ำที่หยดลงมาแยกเป็น2ช่วงนะช่วงน้ำหยดกับช่วงที่น้ำหายไปเมื่อกระทบกระทะร้อนเร็วขนาดนั้นงั้นเมื่อเร็วขนาดนั้นโยมจัดเป็นบุคคลพวกที่3ใกล้ละใกล้ถึงอรหันต์ละนั้นขยับอีกนิดเดียวนะดูแค่จิตเกิดดับจิตเกิดดับจิตเกิดดับอย่างเดียวโยมก็เข้าถึงบุคคลพวกที่4ได้อย่างวันนี้มีภิกขุขอเนสัชชิก2รูป9วันไม่นอนก็แนะนำไปว่าช่วง9วันเนี่ยจะได้ประโยชน์ก็คือคอยดูจิตเกิดดับอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปทำอะไรขยับปุ๊บกลับขยับปุ๊บกลับขยับปุ๊บกลับจับจังหวะรอยต่อที่มันเกิดมันดับให้ได้เอาให้ทันดูสิมันจะทันไหมท้าทายมากมันจะเร็วขนาดไหนกันเราต้องทันนั่นคือเราต้องนิ่งให้พอนิ่งไม่พอก็นิ่งอีกนิ่งอีกรู้ตัวอีกพยายามนะเพราะมันจะคอยเผลอปุ๊บไปยาวนะมันเร็วมากพบเกิดเร็วแล้วชาติก็เกิดเร็วนะก็จะเป็น9วันเป็นเนสัชชิกที่มีคุณค่าแล้วก็ได้คะแนนเยอะเพราะเราเล่นกับจิตอย่างเดียวเลยคอยละนันทิอย่างเดียวโดยสรุปแล้วหลักๆเนี่ยเราก็แค่อยู่กับลมอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันแล้วคอยละความเพลินมีคำตอบให้หมดนะปริพันธ์ได้เลยนะก็เลยดูแล้วพระเจ้าเนี่ยสอนง่ายสุดสอนง่ายแล้วได้ผลเยอะได้ผลเต็มที่เลยถ้าเชื่อแล้วทำแค่นี้คือจบนะแต่ด้วยความที่คนเราอินทรีย์ที่ต่างกันเราก็อยากรู้เหตุรู้ผลทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมมันจะหลุดได้ยังไงมันจะเป็นไปได้เหรอนะอยู่แค่นี้มันก็เลยต้องมีสุตตะมาเสริมนั้นสุตตะก็จะเป็นตัวเสริมความเข้าใจพอเรามีสุตตะมากพอปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นภาพต่อเนื่องกันหมดก็จะเข้าใจพอเข้าใจแล้วทำไงก็กลับมาอยู่กับลมเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้ทำอะไรเหมือนกลับมาพื้นฐานเหมือนผู้ปฏิบัติใหม่นั่งรู้ลมหายใจไปแต่ความเข้าใจนั้นลึกแล้วนะเข้าใจครบถ้วนแล้วนะวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราประมาณนี้นะเรื่องของกรรมของภพของการภาวนาแง่มุมต่างๆเพื่อเราจะได้นำไปปฏิบัติต่อนะนี่ภิกขุที่นิ้วขาดก็กลับมาเรียบร้อยแล้วก็เลยซักถามตกลงนิ้วมันขาดได้ยังไงเนี่ยปรากฏว่าผ้าเนี่ยมันพันนิ้วแล้วมันดึงขาดเพราะฉะนั้นเครื่องซักผ้าเนี่ยหย่อนผ้าไปแล้วอย่าไปยุ่งกับมันนะ
นี่ก็ผ้ามันพองขึ้นมาก็กดลงไป แล้วมันหมุนด้วยไงนะหมุนปั๊บมันจังหวะมันพอดี มัดนิ้วปึ๊ดดึงเสร็จเลยนิ้วขาดเลยนะดีว่าเชื่อมทันนะก็รีบโทรประสานหมอปั๊บไปบึ่งส่งโรงพยาบาลต่อนิ้วได้ทันนะติดประสานเรียบร้อยนะแต่ก็ยุ่งยากพอสมควรพอนิ้วมันขาดปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะสร้างสารที่มาป้องกันไม่ให้เลือดมันพุ่งออกจากกายหมดดังนั้นเส้นเลือดบริเวณนั้นมันจะเริ่มเสียมันจะตันนั้นพอเวลาเขาหมอมือหนึ่งของประเทศ1 ใน 3ของประเทศเลยนะโชคดีนะบารมีท่านดีได้หมอเก่งแล้วก็จังหวะเวลาที่ท่านหมอเขาว่างพอดีนะเปิดห้องผ่าตัดให้เดี๋ยวนั้นไม่งั้นก็เสร็จเหมือนกันนะก็ปรากฏว่าต่อต้องหลายครั้งผ่าตัดไป5 ชั่วโมงแล้วเลือดไม่ไปไม่สำเร็จนะพาเอาเส้นเลือดตรงข้อมือมาเปลี่ยนจน 3-4 เส้นไม่สำเร็จอีกพักยกเอายังไงต่อดีนะพาท่านบอกงั้นตัดไปเลย บอกเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคุณหมอก็ยังถือว่าเมตตายังต่อโทรศัพท์สายมาหานะเพื่อที่จะถามจะเอายังไงจะพยายามต่อไหมบอกพยายามต่อสิมันมีวิธีไหมบอกยังมีอีกยังเอาเส้นเลือดที่นิ้วอื่นได้อีกนะก็ผ่าตัดเส้นเลือดที่นิ้วถัดไปเพราะแต่ละนิ้วเนี่ยเขาบอกจะมีเส้นเลือดอีก2 เส้นที่เป็นอะไหล่ได้ดึงมาเส้นหนึ่งได้นะก็เอามาอีกเส้นหนึ่งมาต่อสำเร็จจนได้อีก4 ชั่วโมงตกลงหมอคืนนั้นเกือบตี 3ตั้งแต่4 โมงเย็นนะผ่าตัดต่อนิ้วอย่างเดียวนะไม่ใช่ง่ายทีแรกก็แค่บล็อกธรรมดาตอนหลังก็เลยต้องวางยาสลบนะเพราะนั้นนี่แค่เรื่องซักผ้านะธรรมดาก็เลยบอกห้ามเลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ห้ามเอาจีวรไปซักในเครื่องซักผ้าบอกหลายครั้งแล้วจีวรเนี่ยซักมือเปล่าพอบอกอาจารย์เนี่ยไม่เคยใช้จีวรกับเครื่องซักผ้าเลยเครื่องซักผ้าเนี่ยมีให้ไว้สำหรับผ้าคีริ้วหรือผ้าบริขารละโจรังบริขารทั่วไปเล็กๆน้อยๆปกติอย่างเงี้ยนะหรือผ้าที่มันหนาๆผ้าห่มผ้าอะไรอย่างเงี้ยซักอันเนี้ยลดแรงแต่จีวรอะไรเงี้ยของเราเนี่ยมือเปล่าธรรมดาดีกว่าใส่กะละมัง3-4 กะละมังอะไรเนี่ยเปิดน้ำเยอะๆเข้าไปแล้วเราก็15 วันซักทีอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยไม่ทำตามเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะไปเดินนอกที่บิดาแนะนำไปนะเล่นซะนิ้วขาดเลยก็ยังเหตุปัจจัยดีก็หมอก็ให้พัก3 เดือนนะหลังจากเนื้อมันต่อหนังต่อมีต้องเส้นประสาทมันจะต้องต่อเชื่อมอีกนี้จะกลายเป็นว่านิ้วมันไม่รู้สึกอะไรแต่นิ้วปลายสุดก็จะงอไม่ได้แล้วนะก็ต้องตรงๆอย่างนี้เพราะดามเอาไว้นะก็ประมาณนี้แหละนะอุทาหรณ์บทเรียนให้ระวังกันไว้สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจนึ่งด้วยการฟังกระทำกิจนึ่งด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อนุโมทนาสาธุ